และเราจะรีบทำพายุทอร์นาโดนะครับโดยการเขย่าดูทอร์นาโดหมุนโอ้โหสวัสดีครับวันนี้นะครับพ่อบอมนะครับจะชวนหนูยิ้มหนูแย้มนะครับมาทดลองทำพายุทอร์นาโดในขวดน้ำนะครับใช่อันดับแรกนะครับก็คือนี่เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าเนาะอุปกรณ์ก็คือมีขวดสายยางมาก่อนนะคะอย่างน้อยต้องมีขวดนะที่เหมือนกันอย่างนี้นะครับ2 ขวดนะครับแล้วก็มีสีอะไรก็ได้นะครับสีผสมอาหารมีมีดเนาะคัตเตอร์แล้วก็อย่าลืมฝาขวดแล้วก็กาวร้อนนะครับแล้วก็มีเทปติดนะโอเคอันดับแรกนะครับเราจะมาเจาะโอ้ยิ้มแย้มใส่น้ำหลุดเลยนะปิดก่อนเดี๋ยวเรามาเจาะฝาขวดก่อนนะครับการเจาะฝาขวดก็คือเจาะประมาณนี้นะครับเป็นรูอย่างนี้นะแล้วก็ใช้กาวร้อนติดแบบนี้นะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับอันดับแรกนะเอาฝาขวดคว่ำก่อนแล้วเราก็เจาะลงไปขั้นตอนนี้นะครับให้คุณพ่อคุณแม่ทำนะครับเพราะเด็กๆจับมีดอันตรายนะครับนี่เจาะเป็นวงกลมเลยถ้าอยากช่วยก็ต้องจับไกลๆมือคุณพ่ออยากช่วยแบบนี้เหรอคะดูแม่ปุ๋ยดูวิธีการช่วยคือจับมือแล้วจะได้ช่วยด้วยจะเป็นแบบนี้นะครับเจาะ2 อันเราก็จะได้ฝาขวดมีรูอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือติดกาวร้อนนะครับกาวร้อนก็เหมือนกันนะครับเด็กๆไม่สามารถทำเองได้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะครับเราก็ใส่กาวร้อนไปตรงข้างๆนะครับจะแห้งเร็วแห้งเร็วเมื่อใส่กาวร้อนเสร็จแล้วปุ๊บต้องรีบติดให้ตรงนะตรงกันละและก็นำไปตากแดดให้แห้งก่อนตากแดดให้แห้งสนิทเลยนะครับนี่นะครับเราทำไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปให้หนูยิ้มแย้มไปเติมน้ำคนละ1 ขวดนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ปิดฝาขวดตรงนี้ฝาที่ไม่มีน้ำนะคะน้ำไม่มีปิดไว้เลยปิดอย่างนี้เลยมาแล้วนี่ของหนูยิ้มอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้นะอะไรนะคะเปิดแรงนิดหน่อยเต็มเร็วเต็มเร็วค่ะเมื่อเราเติมน้ำอยู่2 อันนี้แหละให้หนูยิ้มแย้มเติมสีเลยค่ะอยากได้สีอะไรใส่ได้เลยทำไมไม่ออก ไม่ได้เปิดฝาใส่ได้เลยอยากได้สีเข้มสีอ่อนพ่อค่ะเราจะมองไม่เห็นหนูยิ้มใส่อีกนิดนึงพอกันค่ะแล้วเราเขย่าไหมเขย่าอีกเรายิ้มโอเคโหมือติดฝาหรือยังคะแล้วก็อันดับต่อไปนะครับเอาตัวนี้นะเอายกขึ้นข้างบนแล้วก็หมุนขวดน้ำที่ไม่มีน้ำนะคะเอาน้ำเดี๋ยวก่อนขวดน้ำที่มีน้ำอยู่ข้างล่างค่ะแล้วก็หมุนนะคะหมุนตอนนี้นะครับเราใส่ให้เรียบร้อยแล้วอันดับต่อไปก็คือติดเทปนะครับติดเทปตรงนี้เลยนะเพื่อไม่ให้อากาศออกไปเลยทำให้แน่นที่สุดนะครับให้มันยึดติดเกาะแน่นเลยเดี๋ยวพ่อให้หนูยิ้มช่วยนะครับตอนนี้ได้แบบนี้แล้วนะครับอันดับต่อไปก็คือเราจะพลิกเมื่อเราพลิกเสร็จแล้วสังเกตว่าน้ำมันยังไม่ไหลดูก่อนเลยค่ะเดี๋ยวลองดูทีละคนนะครับใจเย็นของหนูแย้มก่อนนะปุ๊บนิ่งๆก่อนเห็นไหมน้ำไม่ค่อยไหลน้ำไหลนิดเดียวดูสิน้ำไหลช้าดูนะน้ำไหลช้ามากน้ำไหลช้าและเราจะรีบทำพายุทอร์นาโดนะครับโดยการเขย่าเป็นวงกลมแรงๆเราปล่อยดูของหนูแย้มดูของหนูยิ้มหนูยิ้มเขย่าแรงๆหนูยิ้มเขย่าหยุดดูทอร์นาโดหมุนนี่และเราก็จะทำได้อีกเรื่อยๆโดยการกลับด้านหนูยิ้มเขย่าแล้วก็เขย่าหมุนหนูยิ้มยืนเลยลูกไปเลยดูของหนูแย้มรุนแรงมากดูของหนูยิ้มบ้างหนูยิ้มรุนแรงมากเห็นไหมและเราก็จะได้ทำอีกเรื่อยๆนะครับทำต่อไปอีกค่ะ
โห เป็นวงกลมค่ะ ต้องหมุนเป็นวงกลม เดี๋ยวพ่อจับให้ปล่อยไปเลยค่ะ โอ้โหหนูยิ้มของหนูยิ้มโอ้เดี๋ยวให้พ่อบอมทำให้ดูบ้างพ่อบอมทำสีฟ้าก่อนนะ เหมือนหลุมเลยอ่ะ พ่อบอมทำสีฟ้า ดูนี่นะ ดูสีแดงนะ โอเคเราทำสีแดง ปึ๊บ นะ แล้วทำอย่างนี้แล้วก็หมุน ก็จะเป็นโทอร์นาโด โอ้ เห็นไหม นี่ดอกไม้มันเป็นหลุมเลยนี่ พร้อมเขย่านะ ยิ้มยังไม่ขึ้นไปโดนแขนป๊า โอ้เขย่า มันแรงขึ้นไปใหญ่อ่ะ มันแรงมากจนแบบ เห็นไหมดูถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยมันจะเห็นเป็นหลุม เราถ่ายเทน้ำอีกแบบหนึ่งอีกวิธีหนึ่ง อ๋อ ดูซิว่ามันจะเร็วกว่าไหมหนูแย้มลอง แข่งกัน ห เนาะ นูแย้มลองจับอย่างนี้แล้วเขย่าอย่างนี้นะ ไม่อันนี้คือคุณพ่อจะสาธิต เทีย ให้ บ ดู เปรียบเทียบให้ดู หนูแย้มลองทำแบบทอร์นาโดเมื่อกี้นะ กับคุณพ่อจะเขย่าน้ำเฉยๆ ใครจะหมดเร็วกว่ากัน เอานะ เอาแล้ว เอ้า แย้มเขย่าเล จะ ย หมดเร็วกว่ากันแข่งกัน ทอร์นาโด เออ โอ้ทอร์นาโด เอ้ยเร็วทอร์นาโดหมดก่อนจุดหลักเลยถ้าจะให้ดีก็คือตรงเนี้ยยึดต้องให้แน่น ให้แน่นที่สุดเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าแบบนี้น้ำถึงไหลลงช้า เพราะว่าอะไรไหมครับ เพราะว่าอากาศนะครับ มันดันน้ำไม่ให้ไหลลงมาได้นะครับ เพราะว่าอากาศมันขึ้นไปไม่ได้ เพื่อที่จะไปแทนน้ำไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับดูนะ นี่ ถ้าเราหมุนแบบนี้ ให้อากาศเห็นไหมครับ ให้อากาศมันเป็นวงกลม ให้อากาศมันอยู่ข้างล่าง อากาศมันไหลขึ้นไปได้ น้ำมันก็เลยไหลลงมาได้นะครับ นี่เป็นการทดแทนกันนะเห็นไหมมันเลยเร็ว แต่แบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ ได้ แต่ช้ามากๆเลยนะครับ สังเกตนะว่าน้ำมันจะไหลลงด้านข้าง ส่วนอากาศจะไหลขึ้นไปตรงกลางเห็นะครับ มันจะมีรูทะลุกันไปเลย จะมีทะลุกันไปเหมือนทอร์นาโดอะครับนี่ทอร์นาโดก็คือมันจะมาจากอากาศเย็น เจออากาศร้อนเมื่อมาเจอกัน มันเริ่มหมุนเป็นวงกลม แล้วก็หมุนวงกลมสูงขึ้นไป แล้วทอร์นาโดทำไมมันถึงเคลื่อนที่ได้ เพราะว่ามันไม่คงที่ มันก็เลยหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาไม่คงที่มันก็เลยหมุนไปหมุนมา อันนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ดูสังเกตนะรูอากาศจะอยู่ตรงกลาง นี่รูอากาศจะอยู่ตรงกลางนี่น้ำอยู่ด้านข้างง่ายๆนะครับ กิจกรรมนี้ก็เด็กๆได้เล่นสนุกๆนะครับนี่ทดลองกันง่ายแล้วก็ลงทุนไม่เยอะเลยนะ มีแค่ขวดน้ำที่เรากินนี่แหละขวดน้ำแล้วก็หาอะไรติดแค่นั้นเองนะครับหากิจกรรมสนุกๆให้ลูกเล่นอยู่ที่บ้านนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่สนุกๆแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับไปลองทำให้ลูกเล่นที่บ้านนะครับเดี๋ยวพ่อบอมน้องหนูยิ้มหนูแย้มแม่ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วหนูยิ้มหนูแย้มอยู่ไหนอะ อยู่นู่น ไม่สนใจเล่นแป๊บเดียวอะยิ้มแย้มโอ้โหอยู่ปีนป่ายข้างบนแล้วเหรอ แล้วบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ